หนังฟังเพลงนะครับของไทยว่าก็มีนะครับของโซเคนนะครับตามหามาแล้วไม่เจอไม่มีไอ้โก้บอกไม่ได้เอามาอยู่ที่โกดังมันบอกใช่ป่ะโกหกอ่ะจะมีเอามาครับโดนมันโกหกแล้วเนี่ยทำจากโกดังที่ไทยนี่ JBL เนี่ยนะครับทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับผมตลาดไทยนะครับตลาดไทยวันพฤหัสนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้เอาไมค์มานะครับต้องขออภัยนิดนึงนะครับเสียงอาจจะเบา